สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขายซีทุกท่านจ้าวันนี้ฝนที่ดอนทอยตกค่ะฝนตกแล้วค่ะที่ดอนทอยฝนเกี่ยวเข่ายามมือกลางเว้นนะทั้งเกี่ยวทั้งรถเกี่ยวทั้งเกี่ยวผ่อนเป็นผ่อนทีนี้ก็ตากฝนแช่ฝน13 พฤศจิกายน 2562ฝนมาแล้วที่ดอนทอยเราคนกระตากต่างเห็ดเราคนกระเกี่ยวเป็นฟ่อนไว้ทีนี้ฝนมาตกไซบ้างทางเสียงฝนแบบนี้เลยคือสิตกเมื่อคืนนู้นเป็นลิ่นๆแบบเพราะว่าตอนกลางเว้นเนี่ยตอนบางบ่ายๆนะมันเป็นย้อยๆลงมาอยู่เป็นหยาดฝนลงมาอยู่ทีนี้ย่ามาแรงมากเอาเลยได้บ้างทุ่ม 1นี่แหละประมาณทุ่ม 1ตกแล้วนี่ดินสาแล้วนี่ได้แต่นอนพังเสียงฝนแล้วอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนเกิดเป็นคนอย่ากลัวผีทำความดีเอาไว้มากๆจะได้มีแรงผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างฝนเทลงมาพวกคนเกี่ยวเขาว่าโอ้ยอย่าตกแห้นะใครแน่ล่ะอยู่ในต้นใครอยู่นั้นแบบตัดออกมาแต่ต้นล่ะเอาไปนอนไว้นะพื้นล่ะแส่น้ำแล้วบ้างถ้าบ่ตากแห้งนะแตกหน่ออะไรบ้างว่าพายุสิมาวันที่11 ถึง 13พอดี13มาฮอตอีก13มาฮอตเลยฝนถึงดอนทอยเลย13 พฤศจิกายน 2562ถึงดอนทอยเลยตกแบบนี้บ่เศร้าง่ายแล้วตกไปปล่อยแบบผู้เดียวแห้งผู้เดียวคอยผู้เดียวแห้งเดียวคอยอยู่ตอนไปเกี่ยวข่าวซอยยัดกันได้2-3 มัดนี่แหละเกี่ยวข่าวเทื่อแรกได้ปีนเกี่ยวข่าวนอกนั้นก็มีแต่ไปถ่ายเขาเจ้าเกี่ยวเครื่องเอารถเกี่ยว3 เมตรละฝน3 เมตรละกับ่ตกแห้งกับใครอยู่ข่าวเพิ่นจังบ่อันนั้นข่าวเพิ่นจังบ่เปียกก็จะซุ่มๆไปแล้วนะฝนตกใส่ก็ซุ่มๆอยู่แล้วขนาดหมอกก็ยังเปียกละกระเสือนที่ตกใส่ถ้าผู้ใดตากอยู่ในที่มีศาลาหรือว่าใต้ตารางก็สิไข่อยู่แล้วอันนี้ตากกลางเดินอยู่ติเก็บบ่ทันได้บัดนี้กูบ่ทันถ้าตากตารางก็สิเก็บทันเก็บนะโอ้เศร้าละใครแน่สิตกหลายก็ได้ดอกเพราะว่าเขาเพิ่นมันเปียกเด้เขาผู้เกี่ยวเขาพู้นแหล้วเขาเปียกเนาะเขายังนอนในถุงอยู่ยังบ่ทันได้เก็บยังเป็นฟ่อนอยู่ก็มีผู้ตากก็ยังบ่แห้ง
บอกแปลกบอกแปลกแล้วเศร้าละเทื่อแห้งเทื่อคอยเทื่อแห้งเทื่อคอยตั้งแต่6 โมงมา6 โมงแรงมาจนถึง1 ทุ่มที่ข่าว2 ทุ่มละบ่เดียวคอยบ่เดียวแห้งเดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งฝนกันมันว่าสิหนาวฝนตกแล้วมันสิหนาว